บอกว่ากำลังกินอาหารเช้าอยู่นะครับผมเอาให้กรอกแล้วก็เออเบคอนแล้วก็ไข่ดาวมาแต่กินไส้กรอกไม่หมดแล้วครับแล้วผมก็เอาซีเรียลอร่อยมาก